รับคืนแล้วครับเรียบร้อยครับ3ตัวครับพี่ป๋อมารับตะเกียงครับนี่ครับครับผมมีบัตเตอร์ไฟทองเหลืองพ่นไฟ500มีเปโตรแม็กฮะ829 500ครับเดี๋ยวคืนนี้กลับบ้านลองตุนเลยฮะบัตเตอร์ไฟครับบัตเตอร์ไฟตัวพี่ป๋อมาลงที 3-4 ตัวครับเยอะครับรอบหน้ามาอีกรอบหนึ่งฮะครับขอบคุณครับที่ติดครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบครับผม